สวัสดีครับผมธนาธีดีดีออโต้ครับคลิปนี้จะพามาชมวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ปรับระดับไฟหน้าตัวนี้นะครับใน Mitsubishi Titan ปี2015จนถึงปัจจุบันของเดิมๆติดรถมานะครับจะมีไฟที่จุดเดียวคือที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับที่ตัวเลขจะไม่มีแสงเมื่อตอนเราเปิดไฟหลีหรือไฟหน้านะครับก็ตัวนี้ผมจะมาให้ชมวิธีการเปลี่ยนแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วนะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นที่มีไฟหลีที่ตัวเลขแบบนี้ก็ในชุดก็จะเป็นสวิตช์แล้วก็มีชุดปลั๊กแปลงแบบนี้เลยนะครับสามารถเปลี่ยนแทนของเดิมติดรถได้เลยขั้นตอนแรกนะครับในการเปลี่ยนตัวสวิตช์ปรับระดับไฟหน้าตัวนี้ครับก็คือไขสกรูเกียร์ปล่อยตรงจุดนี้นะครับขันออกมาครับใช้เข็มคงที่แฉกขันได้เลยครับเมื่อไขสกรูออกแล้วนะครับจากนั้นดึงที่มุมล่างนะครับเพื่อที่จะแง้มคอนโซลออกมาแบบนี้ครับแง้มคอนโซลนี้ออกมาข้างเดียวได้เลยนะครับแบบนี้แล้วดันสวิตช์ตัวเก่าออกมาสวิตช์ก็จะออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กได้เลยโดยการบีบที่เขี้ยวล็อกตัวนี้นะครับอันนี้มันเป็นตัวปรับตัวเดิมของผมอยู่แล้วถ้าเป็นของเดิมติดรถก็คือบีบเขี้ยวล็อกที่ปากนะครับแล้วก็ดึงสปิดออกมาโดยเขี้ยวล็อกของเดิมจะเป็นตัวนี้ครับตัวสีเทาตัวนี้บีบเขี้ยวล็อกนี้ครับสปิดตัวเดิมก็จะออกมาครับอันนี้เป็นตัวเก่าซึ่งเป็นตัวแบบมีไฟเหมือนกันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับทีนี้ผมจะใส่เวอร์ชันใหม่เข้าไปวิธีการใส่นะครับก็เสียบปลั๊กเข้าไปตรงๆเลยครับปลั๊กจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ดันสวิตช์กลับเข้าไปครับดันสวิตช์กลับเข้าไปแล้วก็ยกคอนโซลใส่กลับเข้าไปนะครับให้เข้าจุดแบบนี้และทีนี้มาดูกันครับตัวนี้ก็จะมีแสงไฟหลีติดนะครับแบบนี้เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือเปิดไฟหลีก็จะมีไฟติดอันนี้เป็นไฟสีแดงนะครับสีจะใกล้เคียงกับสวิตช์เดิมของรถแบบนี้เลยแล้วก็จะปรับได้ละเอียดทั้งหมด10สเต็ปย่อยนะครับโดยมีตัวเลข0ถึง5จะมีสเต็ปย่อยระหว่างตัวเลขหลักนะครับ0 0.5 1 1.5 2นี่นะครับสวยงามครับกลางคืนก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับไม่ต้องเวลาเราอยากจะปรับให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงเราก็ดูตัวเลขแล้วเราก็ปรับไปตามที่เราต้องการนะครับของเดิมจะไม่เห็นตัวเลขนะครับในเวลากลางคืนอันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจสวิตช์ปรับระดับไฟหน้ารุ่นมีไฟหลีที่ตัวเลขแบบนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook TDD Auto ได้เลยครับสวัสดีครับ